body language, you know. Doesn't mean big for fuck's sake. ขอแล้วค่ะพี่ Im. Sama. นั่งรอก่อนนะได้รีวิวได้ช่วยหน่อยได้เราจะใช้ตั้งคันเท้า ไม่เรื่องอันนี้ถูกป่ะพอเอาโอเคอยากลองนะ ไม่ใช่ฉันเห็นแล้วหลายวันถูกป่ะเป็น เอาเจลอันนี้เป็นเดิน ไฟทราย เราไม่ว่าไทยไทยเลยไทยอันนี้เนี่ยอันนี้อันนี้แล้วนมทำไม่ได้หรอกตอนเช้า ไม่ต้องมา คุณที่ไม่ใส่นมก่อนไม่เดี๋ยวมันจะไม่ข้นมันไม่ข้น นี่ผสมแบรนด์ด้วยนะคะที่เราไม่ทำ นี่ถ้าพี่ใส่นมก่อนที่หลอดว่ามันทำทุกคนมากตาลงที่แล้วเราก็มาถึงเราศึกษาเอาเราเข้ามาหัวตาทำให้ทำได้ทำได้ได้ไหมได้ยากค่ะตัวยึดร้านด้วยสิครับ เอาเลยค่ะใส่มงเลยลูกสาวเอาเลยเลยเลย ว่าไงจ๊ะ พี่ตุ้มแกะเลย ไม่ก็จะบอกพอเลยต้องหน้าตรงป่ะ
เฮ้ย